ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Flagsmic นะคะ EP วันนี้ก็จะเป็น EP ที่จะช่วยตอบคำถามที่จริงๆแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยได้พูดถึงเรื่องนี้บ่อยก็คือเรื่องของการที่บอกว่าการเป็นอาชีพนะคะสายอาชีพว่าอาชีพconsultant หรือที่ปรึกษานะคะก็คืออาชีพ consultant เนี่ยคืออะไรนะส่วนหนึ่งที่เป็น business consultant นะคะแล้วก็อีกส่วนที่อยากจะขยายความก็คือเรื่องที่เรียกว่าอาชีพ business consultant ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องความยั่งยืนหรือว่า ESG นั่นเองค่ะอันดับแรกเลยนะคะอาจจะต้องเล่าก่อนว่าอันนี้เป็นมุมมองของฝ้ายที่ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่ก็อย่างน้อยที่ไทยก็8ปีถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังทำอยู่นะคะแล้วก็ก่อนนั้นที่เคยทำงานที่เยอรมันเนี่ยก็จะเป็น business consultant เหมือนกันนะคะด้าน ESG ก็เรียกว่าก็ค่อนข้างทำอาชีพนี้มาเนี่ยเป็นระดับ10ปีนะคะแล้วก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังในมุมมองของการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็น consultant นะคะขยายความคำว่าเป็นที่ปรึกษาก่อนเนาะคือที่ปรึกษาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะมีความสับสนกันในบางคนที่เวลามาถามเนาะหรือเวลาที่เราเจอน้องๆหรือทีมที่มาทำงานเนี่ยคาแรคเตอร์ของคนที่เคยเจอในทำงานเนี่ยก็มีความหลากหลายซึ่งบางครั้งเนี่ยสำหรับเราในแง่ของการทำ consulting เนี่ยโดยเฉพาะเป็น business หรือ management consulting เนี่ยมันจะมีส่วนที่เรามองว่ามันมีความต่างอยู่3แบบซึ่งไม่ได้หมายความว่าแบบไหนไม่ดีนะแค่บอกว่ามันมีความต่างอยู่3ชนิดเนาะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเวลาที่เรามองหาการทำงานหรือ career path เนี่ยตรงนี้อาจจะต้องเข้าใจให้ชัดว่าเวลาเราไปทำงานใน professional firm เนี่ยคุณไปทำงานในแบบที่เขามองหาความสามารถเราแบบไหนคือแบบแรกเนี่ยก็คือการพูดถึงเรื่องของการเป็น researcher เนาะซึ่งหรือว่าการเป็นนักวิจัยซึ่งการทำงานใน consulting เนี่ยจริงๆแล้วงานวิจัยสำคัญมากเพราะเราจะต้องมีเหมือนคล้ายหลักฐานอ้างอิงหรือแหล่งอ้างอิงเนาะว่าทำไมเราถึงให้คำปรึกษากับลูกค้าแบบนี้อะไรคือเหตุผลที่เราบอกว่าคุณควรทำแบบ A มากกว่าทำแบบ B อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นแบบสิ่งที่เราต้องการในการเป็นตัวช่วยให้เป็นหลักฐานหรือเป็นตัวที่ช่วยสนับสนุนนะคะคำแนะนำของเราเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานวิจัยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยที่มาจากในประเทศไทยเองหรือมาจากประเทศอื่นอะไรเงี้ยนะคะนี่ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นนักวิจัยซึ่งคนที่เป็นนักวิจัยเนี่ยเวลาที่เราพูดหรือเล่าเนาะเวลาที่เราให้ทำหน้าที่ของเป็นงานวิจัยเนี่ยก็คือเราก็ต้องเรียกว่าพูดในสิ่งที่หลักฐานหรือสิ่งที่ข้อมูลที่เราไปทำวิจัยมาค้นพบเนาะคือตรงนี้มันไม่ควรจะมีการแต่งเติมความคิดเห็นของนักวิจัยเข้าไปอันนี้ในมุมมองของฝ้ายนะงานวิจัยคือการคุณเจออะไรมาคุณก็ต้องพูดแบบนั้นออกมาว่านี่คืองานวิจัยเราเจอผลอะไรบ้างนะโดยที่ยังอาจจะยังไม่ต้องตีความอะไรเงี้ยอันนี้คือวิธีการที่เรามองว่าขั้นแรกคือนักวิจัยคือประมาณแบบนี้เนาะส่วนต่อมาส่วนที่2ที่เราบอกก็คือว่าเรื่องของการเป็น outsourcing คือบางงานหรือบางครั้งในการทำงานเนี่ยมันก็จะมีความเป็นคล้ายๆก็คือเป็น outsourcing อยู่เหมือนกันในแง่ที่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่โปรเจกต์เนี้ยลูกค้าองค์กรที่เขามาจ้างเราเขาสามารถทำเองได้คือมันไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะที่ต้องการการให้คำปรึกษาแบบทิศทางหรือว่าแนวทางหรือว่าต้องใช้อะไรใหม่ๆเข้ามาในการแก้ปัญหาไหมอันเนี้ยส่วนนี้จะเรียกเป็น outsourcing คือหมายความว่าคือองค์กรที่จ้างเราเขามีคนไม่พออย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่อยากจ้างคนใหม่เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นงานแบบครั้งเดียวจบคือไม่ใช่เป็นงานที่แบบว่าต้องทำทุกๆปีเงี้ยเขาก็จะมองการไปจ้างคนตัวเองมาทำเนี่ยอาจจะไม่คุ้มแล้วก็คิดว่าอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นก็มากก็ได้ในการทำแบบเนี้ยในการทำโปรเจกต์ก็เลยคิดว่าจ้างคอนซัลท์ให้มาช่วยทำงานให้ซึ่งสโคปงานของลักษณะนี้มันก็จะเป็นงานที่ไม่ต้องการความคิดหรือความคือคำปรึกษาขนาดนั้นน่ะคือมันเป็นสิ่งที่ลูกค้ารู้ว่าต้องทำยังไงเขาก็จะมาคอยดูว่า progress ของเราเป็นไปตามที่วางแผนไว้ไหมเช่นบอกต้องทำเสร็จใน3เดือนแต่ละสัปดาห์ progress เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ส่วนก็จะเป็นทำงานตามแนวทางที่ลูกค้าที่ลูกค้ารู้แหละคืออะไรคืออาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่เป็น approach ที่ทางองค์กรที่ปรึกษาเนี่ยจะต้องออกแบบอะไรให้มากนักก็ค่อนข้างเป็น standard ก็คือทำให้งานอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ย
แล้วงานอย่างเงี้ยในมุมมองของเราจะมองว่ามันไม่ได้ต้องการการความคิดสร้างสรรค์อะไรขนาดนั้นหรือว่าต้องการการทำงานในเชิงของการวิเคราะห์ในเชิงของการหาบทสรุปนะคะอะไรมากมายอันนี้จะเป็นส่วนที่เรียกว่า outsourcing ซึ่งก็เป็นงานที่บางครั้ง professional firm ก็รับทำเหมือนกันนะคะหรือว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราจะพูดถึงคือการเป็น consultant นะคะที่ทำงานปัจจุบันเนี้ยคือว่าการเป็น consultant เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราแน่นอนต้องใช้งานของกลุ่มนักวิจัยมาช่วยในการให้คำปรึกษาธุรกิจแต่ส่วนที่ต่างออกไปมากๆเลยคือว่าเราจะต้องมีการตีความหรือมีการใช้ประสบการณ์ที่อาจจะไม่ได้มีเป็นงานวิจัยอะไรที่แบบมีliterature หรือว่ามีแบบหนังสืออ้างอิงมีเคสอ้างอิงอะไรที่เอามาโชว์ได้เป็นหลักฐานอะไรขนาดนั้นแต่มันจะมาจากประสบการณ์เนาะคือการที่องค์กรเนี่ยเสียเงินมาจ้างคอนซัลท์ทำงานเนี่ยมันก็สิ่งที่เขาต้องการคงไม่ใช่อะไรที่เขาหาได้จากหนังสือหรืองานวิจัยอยู่แล้วเขาต้องการประสบการณ์ที่คอนซัลท์เนี่ยเคยผ่านหรือว่าเคยเห็นงานแบบนี้มาก่อนหรือเคยเจอว่าปัญหาเวลาเราต้องการทำกลยุทธ์เรื่องความยั่งยืนขององค์กรเนี้ยปัญหาที่เจอระหว่างการทำงานเนี่ยคืออะไรซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันก็หนึ่งอาจจะไม่มีในหนังสืออ้างอิงอะไรเงี้ยอาจจะไปหาเรียนอะไรอย่างนี้ไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่เราเจอจากการทำงานจริงแล้วก็สองมันมีความต่างของบริบทค่อนข้างเยอะคืออย่างที่บอกว่าทำงานโปรเจกต์เดียวกันเนี่ยที่เยอรมันก็จะมีความต่างถ้าไปทำแบบเดียวกันที่ไทยคือเรียกว่าวิธีการ1 2 3อย่างเงี้ยอาจจะยังเหมือนเดิมนะแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมคนเป็นยังไงบ้างคุณต้องเขามีวัฒนธรรมแบบไหนในองค์กรอันนี้พูดทั้งวัฒนธรรมในแง่ของชาติอย่างเยอรมันกับชาติไทยที่มันมีความแตกต่างในเรื่องของบริบทสังคมบริบทของกฎหมายต่างๆเนาะแล้วก็เรียกพัฒนาการวิวัฒนาการของสังคมอันนี้พูดในแง่ของระหว่างประเทศและนอกจากนั้นถ้าเกิดเอาแค่ในประเทศไทยเองเนี้ยการทำโปรเจกต์เดียวกันได้เลยกับบริษัท A แล้วทำกับบริษัท B เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคือเราเวลาทำโปรเจกต์พวกนี้เราก็ต้องดูว่าเราสามารถมีสเต็ป1 2 3อะไรเงี้ยเป็นเหมือนเฟรมเวิร์กที่ทางคอนซัลท์จะใช้อยู่แล้วแต่ปัญหาคือเวลาการที่เราจะทำให้เฟรมเวิร์กที่เราวางไว้เนี่ยมันสำเร็จผลได้ตามที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยในการทำงานอีกว่าองค์กร A เราทำแบบนี้ได้เพราะว่าวัฒนธรรมองค์กรเขาเป็นแบบนี้ผู้บริหารก็ชอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็ต้องมีการคุยแล้วก็ปรับแต่งให้การทำงานของเราที่ตามเฟรมเวิร์กที่เราวางไว้เนี่ยมันไหลลื่นมันไม่สะดุดมันไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเกิดไปองค์กร B เราก็จะผู้บริหารเขาไม่ใช่แบบเขาเป็นสไตล์อีกแบบนึงเขาก็ชอบให้ทำอีกแบบนึงซึ่งเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตรงนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงานของตัว consulting ทีนี้คำถามที่ถามต่อมาอย่างจากที่ได้เป็นคนสัมภาษณ์เด็กๆแล้วก็เป็นโค้ชให้น้องๆในทีมนะคะมาก็8 ปีแล้วเนี่ยเราก็จะบอกได้ว่างานไม่รู้สิงานคอนซัลท์มันก็ไม่ใช่งานที่จำเป็นจะต้องก็ไม่ใช่งานที่มันอะไรมันก็เป็นงานประเภทหนึ่งอะเนาะนั้นเราก็เลยจะบอกว่างานการเป็นคอนซัลท์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนน่ะ ซึ่งถ้าเกิดบางคนที่เข้ามาบางคนที่อยากทำอยากเข้ามาในวงการคอนซัลท์แล้วเข้ามาทำแล้วเรามองว่ารู้สึกว่าหลังจากทำไปสักประมาณ3 ถึง 6 เดือนแล้วก็จะพอมองออกแล้วว่าน้องคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะบอกได้ว่าอาจจะไม่ใช่น้องสักบางก็ผู้ใหญ่นี่แหละ management level เนี่ยแล้วก็บอกได้เลยว่าบางคนเนี่ยทำงานคอนซัลท์ไม่เหมาะอ่ะคือการทำงานคอนซัลท์เนี่ยถ้าคุณยังจะฝืนในส่วนที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับคาแรคเตอร์ของตัวเองจริงเนี้ยมันจะทรมานในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าคุณจะต้องเหมือนทำการบ้านเยอะกว่าเพื่อนร่วมงานเยอะๆเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เหมือนเข้าใจอะไรที่ในระยะเวลาที่รวดเร็วเท่ากันหลายๆครั้งเราก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้วไปทำงานชนิดอื่นที่เหมาะกับตัวเองดีกว่าไหมซึ่งอันเนี้ยมันก็เราก็จะพยายามบอกว่าเฮ้ยงานคอนซัลท์มันก็เป็นงานประเภทนี้มันไม่ได้สูงส่งอะไรไม่ต้องอยากจะทำขนาดนั้นก็ได้มันก็มีงานอื่นที่น่าจะเหมาะคาแรคเตอร์ของตัวเองมากกว่านี้อันนี้คือเป็นเคสเรามองว่าไม่เหมาะเนาะงั้นถามคำว่าเหมาะหรือแล้วเหมาะแบบไหนซึ่งต้องเล่าว่าเคสที่เราคุยแล้วบอกว่าแนะนำเขาให้ไปทำงานสายงานอื่นเถอะมันน่าจะดีชีวิตกว่าเนี่ยก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เกลียดกันนะคือเขาก็กลับมาบอกว่าย้ายออกไปแล้วมันรู้สึกว่าการทำงานมันไม่เหนื่อยเหมือนไม่เครียดเขาจะบอกว่าตอนที่ทำงานที่คอนซัลทิงเนี่ย
เหมือนตื่นมาจะเริ่มเครียดแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะตามคนอื่นทันไหมเวลาประชุมกันเนี้ยมันก็จะมีการแบบเหมือนอย่างของเวลาที่ไฟทำงานเนี่ยไฟก็จะแบบทุกคนถ้าอยู่ในห้องต้องสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นได้ถ้าคุณแบบไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ต้องเข้าประชุมตั้งแต่แรกมันเสียเวลาเนาะอันนี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินจากที่อะไรผู้บริหารคนดังๆเขาก็พูดกันแหละถ้าคุณไม่มีอะไรที่จะ contribute ในการประชุมนี้คุณก็ไม่ควรจะเข้าเพราะมันเสียเวลาคุณไปเลย1 ชั่วโมงหรือว่าบางทีอาจจะมากกว่า1 ชั่วโมงด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยเวลาที่ประชุมเนี้ยเราก็จะมีการนี่คือโจทย์นะให้ทุกคนมาที่อยู่ในห้องเนี่ยมาช่วยกันแก้ปัญหามาช่วยกันพูดเนาะว่าเราจัดการเรื่องนี้ยังไงประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าซึ่งบางคนเนี่ยที่บอกว่าเขารู้สึกเครียดเพราะว่าเวลาเขาเข้าประชุมเนี่ยเขาแบบตามไม่ทันไม่รู้จะพูดอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือปัญหาของน้องที่บอกว่ามาแล้วเครียดและตามไม่ทันว่าคือเหมือนคิดตามไม่ทันเลยคือระบบการคิดของคนมันไม่เหมือนกันเนาะคือเวลาทำงานในเรื่องของยิ่งถ้าเป็นเรื่องของความยั่งยืนหรือเนี่ยคนที่แบบที่อยู่ในทีมคอนซัลทิงเนี่ยมันจะไม่ใช่คนที่มาจากสายไฟแนนซ์ทั้งหมดเอาเงี้ยคือบางครั้งถ้าเกิดเป็นคอนซัลท์ที่แบบค่อนข้างเป็นเรื่อง specific เช่นเรื่องการเงินเรื่อง financial อะไรอย่างเงี้ย transformation เงี้ยโอเคแบ็กกราวด์ทุกคนต้องมีความรู้ทางการเงินหมดดังนั้นมันก็จะมีแบ็กกราวด์ค่อนข้างคล้ายคลึงกันคือเป็น finance อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นทางบัญชีอะไรเงี้ยออกไปเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นหรือมีวิศวะเข้าไปด้วยก็ได้พวก financial transformation วิศวะก็เก่งใช่ปะแต่ถ้าเป็นเรื่องของสายงานความยั่งยืนเงี้ยแบ็กกราวด์ของคนที่อยู่ในห้องมันจะแบบหลากหลายมากมีทั้งกฎหมายรัฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมมีทั้งวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมวิศวะสิ่งแวดล้อมเรียมีพวกบัญชีอะไรอย่างเงี้ยอีกเงี้ยแล้วก็มีกลุ่มวิศวะต่างๆนี่ที่เข้ามาผสมผสานกันแล้วคนแต่ละคนจะมีวิธีการคิดไม่เหมือนกันอะโปรเซสของเด็กที่เรียนวิทย์กับเรียนศิลป์ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นจุดแรกเลยที่รู้สึกว่ามันคือความหลากหลายในวิธีการคิดซึ่งสิ่งที่เวลาทำงานมันทำให้ยากเพราะว่าถ้าในระหว่างการพูดคุยกันแล้วคุณพูดไม่ทันเขาหรือคิดไม่ทันเพื่อนเนี่ยการทำงานใน professional firm มันจะมีผลกระทบที่เห็นชัดเลยเพราะเวลาเราประเมินผลและประเมินผลแบบสกิลน้องในหลายมิติมากอะไรอย่างเงี้ยเลยแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ตามที่ทุกคนโดนประเมินผลหมดโดยที่มีตัวชี้วัดที่แน่ชัดเนาะดังนั้นเนี่ยการทำงานลักษณะเนี้ยมันก็ทำให้น้องที่เขารู้สึกว่าเขาตามไม่ทันเนี่ยจะเครียดดังนั้นคำถามก็คือว่าแล้วคนแบบไหนเหมาะกับการทำคอนซัลท์บ้างก็อันดับแรกเลยนะเราว่างานคอนซัลท์คืองานแก้ปัญหาเนาะคือเวลาที่มีปัญหาในวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยคอนซัลท์ก็จะค่อนข้างชอบเพราะมันคือเวลาที่เราจะได้เหมือนไปทำงานของเราใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยสกิลแรกเลยที่จำเป็นสำหรับคนที่จะทำงานคอนซัลท์คือคุณต้องชอบแก้ปัญหาเวลาคุณเห็นปัญหาคุณต้องแบบจะแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยขอรีเฟอร์เรื่องของอริยสัจสี่นะคะว่าเวลาที่เราเจอปัญหาเงี้ยคุณสามารถมีปัญหาได้โดยไม่ทุกข์ประมาณเนี้ยเนาะดังนั้นทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยมันก็คล้ายๆวิธีการในการแก้ปัญหาเช่นกันดังนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราเจอปัญหาของลูกค้าและเขามาจ้างเนี่ยก็เพราะว่าเขาเห็นว่าเราเป็น third party คือเราจะไม่มีรู้สึกส่วนได้ส่วนเสียกับปัญหานี้ไงดังนั้นก็จะมองปัญหานี้ด้วยใจที่มันแบบปัสสะอคติแล้วก็พยายามใช้วิธีแก้ปัญหาดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่อยากทำงานด้านนี้เป็นคนที่เวลาที่เจอปัญหาแล้วเครียดมากๆหรือรู้สึกก็แบบอยากให้ปัญหานี้ไม่เกิดจังเลยเคสอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคอนซัลท์เพราะว่าคอนซัลท์คือคุณต้องชอบปัญหาเพราะปัญหาทำให้คุณมีงานทำเอาอย่างเงี้ยถ้าองค์กรหรือธุรกิจไม่มีปัญหาเขาจะมาหาเราทำไมดังนั้นเราต้องมีหน้าที่คล้ายแบบชอบในการแก้ปัญหาแก้คำแบบriddle แก้เหมือนปริศนาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนี่ยนี่คือพี่ว่าเป็นคาแรคเตอร์แรกเลยที่คิดว่าคนทำคอนซัลท์ต้องมีคือชอบในการแก้ปัญหาเห็นปัญหาต้องอยากแก้ดูซิว่ามันมีวิธีไหนในการแก้ได้บ้าง1 2 3 4 5ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่ถ้าเกิดดูฟังคลิปก่อนๆที่ฝ้ายเคยเล่านี่ก็จะบอกเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องปัญหาในการทำงานเนาะหรือว่าเป็นเรื่องงานอันนี้ก็จะคือเราก็จะไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งหรืออะไรกระทบอะไรกับเรามากแต่ถ้าเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวอย่างเงี้ยมันก็เช่นกันเนาะคุณทุกคนต้องมีปัญหาอยู่แล้วอะไรก็ตามทีปัญหาแบบวันนี้จะกินอะไรอะไรเงี้ยแค่เนี้ยหรือวันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวจังจะทำไงดีอะไรเงี้ยนี่ก็คือเป็นปัญหาอย่างนึงแต่คุณสามารถมีปัญหาได้โดยไม่ทุกข์หรือทุกข์แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็หาวิธีแก้ปัญหาสรุปการหาวิธีแก้ปัญหาเหมือนอย่างที่ฝ้ายเคยเล่าให้ฟังว่าตอนเท้าหักในประสบอุบัติเหตุเนี้ยเราก็
เศร้าอยู่3วันอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้คือการที่แบบมีความรู้สึกทุกข์ระทมแล้วแต่ว่าแบบก็ปัญหามันเกิดแล้วคุณต้องแก้ปัญหาคุณจะอยู่ยังไงโดยที่คุณเดินไม่ได้เงี้ยอันนี้คือเป็นวิธีการหาออปชันในการแก้ปัญหาเนาะส่วนที่2ถ้าเกิดว่านอกจากการชอบการแก้ปัญหาแล้วคุณต้องเป็นคนที่ค่อนข้างปรับตัวเก่งแล้วก็ชอบการเปลี่ยนแปลงอะคือคือถ้าคุณเป็นคนแบบฉันชอบอะไรที่มันมีแผนการทำงานที่ชัดมีรูทีนที่ชัดอย่างเงี้ยมันอยู่คอนซัลท์ไม่ได้อะเพราะงานคอนซัลท์เนี่ยหลักเลยคือเราจะมีแผนกว้างๆนะว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเราจะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งอ่ะพวกเนี้ยมันก็ต้องมีมันจะมีอะไรโผล่เข้ามาระหว่างอาทิตย์ทุกครั้งที่เราแบบเราไม่รู้มาก่อนดังนั้นสกิลที่คอนซัลท์ต้องมีคือการที่แบบคุณต้องมีแผนของคุณนะไว้ประมาณหนึ่งแต่แผนของคุณเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนได้มันต้อง flexible ต้องยืดหยุ่นนะในการที่แบบถ้าเกิดมีสิ่ง issue A เข้ามาหรือมีอะไรเข้ามาเป็นอะไรเข้ามาใหม่ในอาทิตย์เนี่ยคุณต้องสามารถขยับขยายปรับได้ skip ได้หรือว่าทำการแก้ปัญหาในการทำงานได้อันนี้คือเป็นสกิลของคอนซัลท์เลยซึ่งถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้มีอะไรนอกแผนหรือเราจัดความลำดับความสำคัญไม่เก่งต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังเงี้ยอันนี้อยู่คอนซัลท์จะทุกข์ทรมานมากเพราะว่าพวกพี่ๆเขาก็จะหรืออย่างเราเนี่ยเราก็จะถือว่าอันนี้เป็นสกิลในการจัดการปัญหาเบื้องต้นเลยของคนที่เริ่มทำงานในทีมเนาะอันนี้คือความที่แบบว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็เลยต้องการคนที่ค่อนข้างจะรู้ว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังอะหรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาก็รู้ว่าต้องมาคุยกับใครมาหาทางแก้ปัญหามาบอกก่อนว่าปัญหานี้มีจะแก้ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือส่วนที่2แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยอันนี้มันจะเป็นเรื่องของสกิลและคิดว่าสกิลในงานคอนซัลท์ทั่วไปก็คือการที่คุณต้องชอบอ่านคือต้องชอบแบบอ่านนู่นอ่านนี่อ่านข่าวอัปเดตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดคุณไม่ชอบอ่านคุณทำงานคอนซัลท์ได้ยากมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบงานคอนซัลท์ส่วนหนึ่งคือคุณต้องอัปเดตเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณต้องคุยกับลูกค้าแล้วบางครั้งปัญหาขององค์กรเนี่ยมันก็จะต้องผูกโยงกับปัญหาของโลกหรือปัญหาของอะไรที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เราก็แบบเนี่ยที่เรามองกันเรื่องปัญหารีไซเคิลเนี้ยที่อังกฤษก็มีปัญหานะคือไม่ใช่แค่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยคือเราถ้าเกิดเราต้องแก้ปัญหาเราจะแก้ปัญหายังไงเงี้ยเราก็ต้องคอยดูอัปเดตใช่ไหมว่าแบบเขามีอะไรใหม่ๆในวิธีการแก้ปัญหาไหมดังนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือที่เป็นทั้งการอ่านข่าวสารอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีเทคนิคหนึ่งในการที่ทำให้คุณสามารถแบบเชื่อมโยงงานที่เราทำอยู่กับความรู้ในระดับปัจจุบันกับสิ่งเป็นไปในโลกเพื่อที่ว่าเวลาคุณไปคุยลูกค้ามันจะได้แบบไม่ตกเทรนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอ่านในสิ่งที่เรียกว่าเป็นอ่านหนังสือที่อาจจะเป็นเทคบุ๊กบ้างในอันนี้แล้วแต่องค์กรแล้วแต่โปรเจกต์เนาะว่าชิ้นโปรเจกต์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีเรื่องใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับรีเสิร์ชหรือมีการดำเนินงานที่ชัดอยู่แล้วเป็นโครงสร้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้บ้างเขาจะคำนวณกันยังไงเนาะแล้วก็ต้องอ่านในพวกนี้เข้าไปในบางครั้งก็ใช้จำเป็นเหมือนกันแต่อาจจะแล้วแต่โปรเจกต์เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีหนังสือที่ต้องอ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็ของทางอาจารย์ที่นี่แล้วส่วนเทคนิคของเราก็คือว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานเลยอะเวลาที่แบบทำงานอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันมีประเด็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะนอกจากอ่านตามพวกข่าวสารพวกนี้แล้วคุณต้องนั่งดูในอินเทอร์เน็ตดูรีเสิร์ชต่างๆที่มันมีอยู่หรือแม้แต่ดู case study ว่าบริษัทอื่นเขาทำยังไงอันนี้ก็เป็นจุดแรกๆเลยในการทำงานของการพยายามแก้ปัญหาให้องค์กรเนาะแล้วก็ทำต่อมาคือว่าแล้วถ้าเกิดเป็นคอนซัลท์ด้าน ESG หรือ Sustainability เนี่ยมันทำอะไรบ้างอย่างนี้แล้วกันก็ต้องบอกว่าเรื่องความยั่งยืนหรือ ESG เนี่ยจริงมันก็มีมานานแล้วนะเพราะอย่างที่ถ้าตามช่องของฟ้าอยู่หรือว่าเพจเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามาเรียนเรื่องความยั่งยืนใน2007แล้วอ่ะก็คือนานมากแล้ว15-16 ปีแล้วใช่ปะดังนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เพียงแต่ว่าในประเทศไทยมันเพิ่งจะมาบูมมากๆเมื่อสัก3 ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ESG หรือ Sustainability Consulting ค่อนข้างเยอะซึ่งคำว่า ESG เนี่ยมันก็เป็น3 dimension เนาะก็คือเป็น E คือ environment S คือ social แล้วก็ G เนี่ยคือ governance หรือบางที่จะใช้แทนด้วยการเป็น economic เนาะ economic part ประมาณเนี้ย
เป็น economic ขององค์กรซึ่ง3ด้านนี้มันก็จะมีความต้องการความ expertise หรือความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไปส่งผลให้การทำงานเรื่อง ESG เนี่ยมันจะเป็นการทำงานที่เป็น interdisciplinary จริงๆคือว่าต้องทำงานกับคนที่ต่างสาขาจริงๆอันนี้เอาแค่ทีมงานในองค์กรในทีมงานใน professional firm เนี่ยมันก็จะมีคน background ที่หลากหลายที่เล่าให้ฟังว่ามีทั้งกลุ่มที่เป็นบัญชีบ้างการเงินบ้างวิศวะสิ่งแวดล้อมบ้างวิศวะทั่วๆไปก็ได้วิศวะสาหการอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกทางฝั่งสังคมรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เป็นกลุ่มที่เป็นเชิงแบบสังคมศาสตร์นิเทศอะไรเงี้ยก็เคยมีเหมือนกันเนาะเพราะเราต้องการความเห็นจากของคนจากหลายแบบในการแก้ปัญหาที่อาจจะไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวหรือเป็นเรื่องของสังคมอย่างเดียวแต่เป็นการประสานกันซึ่งถ้าเกิดว่าการทำงานในหัวเรื่องที่บอกว่าเป็นการทำความยั่งยืนแล้วเนี่ยคนที่ทำงานในองค์กรที่เป็น professional firm consulting เองเนี่ยก็มีความหลากหลายแล้วทีนี้เวลาทำงานเอาแผนกลยุทธ์พวกนี้ไปลงในองค์กรเนี่ยมันก็หมายความว่าเวลาทำกลยุทธ์เรื่องความยั่งยืนหรือความยั่งยืนโดยตัวมันเองเนี่ยมันต้องเกิดการทำงานอย่างบูรณาการหรือ integrated จริงๆคือไม่ใช่แผนกใดแผนกหนึ่งมานั่งทำเรื่อง ESG อ่ะมันต้องทุกแผนกในองค์กรอ่ะต้องเริ่มเปลี่ยนต้องปรับการทำงานให้แบบว่าการทำงานของตัวเองเนี่ยมันต้องมีการคำนึงถึงปัจจัย ESG ในการทำงานเสมอซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้หลายๆครั้งเวลาทำโปรเจกต์ด้าน ESG ให้กับลูกค้าองค์กรในไทยเนี่ยมันจะต้องผสานกับสิ่งเรียกว่า change management หรือว่า transformation business transformation ประมาณหนึ่งเลยดังนั้นเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจว่าอะไรคือ ESG ที่เกี่ยวกับองค์กรก่อนและถ้าว่าไปต่อมาเกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับ HR Human Resource เกี่ยวกับแผนก Production เกี่ยวกับแผนกHuman เกี่ยวกับแผนกที่แบบเป็น Procurement อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความที่แบบอัดแตกละเอียดลงไปอีกดังนั้นเนี่ยเวลาการทำงานของด้าน ESG เราจะทำงานกับทุกคนในองค์กรเนาะอันนี้เอาเป็นว่าอันนี้คือหลักๆของการทำงานของ ESG Consulting เนาะส่วนเรื่องเนื้อหาการทำงานมีอะไรบ้างนี้อาจจะยกยอดไปครั้งหน้าละกันวันนี้เอาขอแค่เป็น overview ว่าESG Consulting เนี่ยเราต้องการคนหรือคนแบบไหนที่ควรจะเหมาะทำงานในกลุ่มวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม Fluxbiz นะคะไว้เจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ